รีวิวร้านชีวาดินนี่แหละสวยทำเป็นถ่ายวิวเป็นลูกนี่ไงจ๊ะนี่คือเจ้าของร้าน ค่ะเจ้าของร้าน ตามเขาไปนี่จ้ะนี่มีน้องกบด้วยดูท่ากบสิเธอไม่หนูว่าเขาให้เด็กเล่นทำไมเพิ่งเสร็จเหรอคะจ้าพี่ปันทางออกแบบพี่ปันทางพวกมาเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยให้แม่พี่เปิดไฟให้จะได้แสงตกสวยนี่ร้านเธอ แม่ขอใช้มีเมนูด้วยยิ้มหอมเดี๋ยววันนี้เราจะกินอะไรดี ก็สวยนะจ๊ะตัวเอง มีครับก็แพนเค้กก็มี กาแฟเย็นเหรอแต่ร้านได้อยู่ร้านน่ารักแนะนำมาพี่โกเริ่มกินไม่ละมาหลายแก้วแล้วนะแต่มันจะนี่บรรยากาศด้านนอกเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูนะจ๊ะเราไปดูเราตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เป็นของฝากเป็นไม่ใช่ช่วยขายของทั่วไปโอ้เสื้อนี่สวยนี่เปิ้งก็นี่ได้อยู่ดูบรรยากาศทั่วไปเขาทำเองจ้ะกระเจี๊ยบมาแล้วเอาเลยอ่ะเดี๋ยวเป็นไฟหนึ่งแล้วก็นักเก็ตหนึ่งมันเลิศมันดีอู้แก้วมันสวยนี่เลิศนี่เป็นเฟรนช์ฟรายจ้ะเฟรนช์ฟรายชิ้นโตมือกับปชินี่เก็บไก่ก็ขึ้นหน่อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองดู 1 2ถือเลยที่จริงเจ๊ถ่ายเนอะเอากล้องจุ๊บไว้ท้ายถ้าต้องการอย่าเพิ่งได้หันเลยเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างอร่อยมากขอบคุณครับว้าวใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้าถ่ายไม่ได้ฟิล์มไหนทำไมสวยจังเลยฮะโอ้ดีมตั้งคอมันกันซ่อนแน่นอนใช่ไหมจะขี้โลภเนอะทำแบบนี้วันนี้เรามาดูคนทำกาแฟนะครับสวัสดีครับวันนี้มีอะไรแนะนำบ้างฮะรับอะไรดีจ้ามีชาร้อนจ้าชาร้อนชาอะไรครับชาไทยร้อนจ้ารับอะไรดีจ้าเดี๋ยวสักครู่นะจ้าหาแก้วก่อนแล้วสีอะไรดีมีสีให้เลือกแล้วสีอะไรดีจ้าสีชมพูครับสีชมพูสักครู่นะจ้าเดี๋ยวเราจะทำวิธีการล้างกระลองแก้วให้กระลองแล้วก็หาทิ้งเลยจ้าของเปิดขวางนี่คือการกระลองแก้วจ้ะทัวร์ด้านในไปทัวร์ด้านในไปทัวร์ด้านในเขาเป็นยังไงอ๋อนี่ไงชื่อกาแฟว่าเป็นมีที่นั่งนี่ไงไปเห็นไหมมีวิวมีอะไรอยู่ใช่นี่น้องหมาฮัลโหลน้องแมวโอ้สว่างตรงนี้เย็น
อ๋อไปนาไปปางวิมีน้ำลำธารนี่พืชผักธัญญาหารจ้า นี่มีลำธารเล็กๆไหลเย็นเห็นตัวปลา เนี่ยเราตามลำธารไปดีกว่ามันมีบ้านน้องฝาดมีบ้านของป่าลงไปเรื่อยๆเลยจ้ะเธอคือเจ้าแมวเหมียวเธอคือเจ้าแมวเหมียวเธอคือเจ้าแมวเหมียวแนะนำร้านนะจ๊ะไปมาปลายตาลถ้าใครสนใจมา เป็นร้านสำหรับพวกที่รักสัตว์น้องหมาน้องแมวต่างๆ ก็มาได้เลยนะจ๊ะอยู่ริมถนนเลยคาเฟ่เลิฟมาเล็กน้อยแล้วเจอกันใหม่จ้ะบาย